สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแพทพีทวันนี้นะคะอยู่กับแพทนะคะวันนี้นะคะเราจะมาขี่เรือเนาะขี่ด้วยกันวันนี้เราจะไปขี่เรือกันนะคะเพราะว่าเอาเรือมาน้ำท่วมแบบท่วมลึกมากนะคะ ก็ประมาณเข่าของผู้ใหญ่เนาะประมาณนั้นนะคะไม่พ่อก็ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็นี่จะไปล่องเรือกันจะไปล่องเรือแต่แดดจะไปขอร่มก่อนนะแดดเห็นไหมตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปล่องนะน้องพีชจะพายนี่ค่ะเดี๋ยวพ่อยังไม่ขึ้นเดี๋ยวยาเพนยังไม่ขึ้นร้อนมากเลยนะเกิดเพิ่นเหมือนลูกคู่กันร้อนเนาะพีชเนาะของแก่คู่กันพีชนี่นะคะดูน้ำดิไอ้นั่นไหมนี่อะไรนั่นบ่นั่นมันกันนะพอได้ยุดอกโอ้ยมันตีนร้อนนะคะร้อนไปยายเพนจ้าเดี๋ยวตอนนี้นะคะกำลังไปน้องพี่พายอย่างนี้ค่ะแน่เดี๋ยวก็ติดแรงหลังไปเรื่อยนั่นนู่นอุ้ยพีชค่อยๆดีมันกระเด็นนี่ละค่ะแดดส่องก็แดดส่องเยอะมากๆเลยน้องพี่พายเรือถึงนางจะพายไม่เป็นแต่นางก็อยากพายเป็นเพชรเวลาเอาลงค่อยๆดิลงแรงหลายโอ้ยกระสอบเกือบปิวพี่ปูทำอะไรเห็นมากน้องก็ทำความสะอาดเนาะร้อนมากๆเลยอยู่ต้นขาเรือไม่ลงรถลงเรือก็ข้างหน้าเนาะตรงเนี้ยจะบอกว่ามันไม่ลึกหรอกแต่ข้างหน้ามันจะลึกแต่เราจะลงไปที่ลึกกว่านี้ด้านเรามีได้ขี่เรือได้ขี่รถบรรยากาศช่างสดใสหลายบรรยากาศทั้งน้ำท่วมร้อนแดดฝนตกหนาวสั่นครบที่บ้านดำอุ้ยพี่กระเด็นเสียที่ดูดินะมันก็ไม่ใสเป็นไงก็ได้บิ๊กมันตันเมื่อหรอมันตันแล้วตรงนู้นสายไฟมันตกไหมถ้าไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าถ่ายกล้องหน้าเนาะสายแค่เบิ่นเนี่ยตกเซ่ๆเหมือนกันน้ำมันไม่ใสแต่น้ำมันไหลแล้วต้นกล้วยมันหล่นน้ำมันก็ไหลลงตลิ่งเพราะว่ามันท่วมประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ได้แล้วเราจะเข้าร่วมกันแล้วค่ะท่านผู้ชมพี่เข้าร่วมแล้วแล้วพี่ก็พยายามพายต่อไปถึงจะพายไม่เป็นก็ช่างเถอะเนี่ยตรงนี้ลึกตรงนี้ตื้นแล้วก็พาท่องเที่ยวนะอันนี้มันราคามันต่ำมันเลยขึ้นเหลือคือมันลึกเนาะที่น้ำลึกนะต่ำดูนะคะบรรยากาศก็ร้อนเลยทีเดียวเขียวชิดตอนนี้จะถึงฝั่งแล้วก็เราก็จะขี่กลับบ้านพีทพูดสักคำหน่อย
ร้อนไหม ค่อยๆพายสิคะเปียกหมดแล้วค่ะพีทค่ะ จากนั้นบ๊ายบายแล้วเพนก็ไปรับของโอเค เราจะมานั่งขอบนี้บ้างโอ๊ยตอนนี้แพทนั่งอยู่ตรงนี้ กลัวล่มเหมือนกัน ดีจะให้ดูบรรยากาศ นี่ค่ะ น้องพีทหันหน้าไปทางโน้นสิคะมันถึงจะพายได้เดี๋ยวแพทจะช่วยเขาพายด้วยรองเท้านะคะช่วยเขาถามว่าร้อนไหมร้อนค่ะ ร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแพทกลับไปถึงบ้านนะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะนี่นะคะก็บรรยากาศนะเดี๋ยวเรากลับไปถึงบ้านดีกว่าเนาะตอนนี้นะคะจะถึงบ้านแล้ว สวัสดีเนี่ยคุณนิสัยตอนนี้นะคะก็จะถึงบ้านแล้วเนาะผ่านไป6 นาทีแล้วแล้วก็ช่วยถ่ายนิดนึงตอนนี้นะคะน้ำมันก็เริ่มจะสะอาดขึ้นกว่าเมื่อวานนะเพราะว่าน้ำมันเริ่มจะไหลลงแล้วนะคะมันก็เริ่มจะตื้นขึ้นเนาะมันก็เริ่มจะไม่ลึกสำหรับคลิปนี้นะคะท้ายกับพีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าใครนะคะมีคอมเมนต์อะไรดีๆที่จะช่วยคนน้ำท่วมนะคะก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย